ถ้าคินอยากจะแนะนำ D-Stone HT611 รุ่นนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้รถกระบะใช้รถ SUV PPV ที่ยกสูงอะไรเงี้ยตอบโจทย์มากๆคือการใช้งาน D-Stone เท่าที่ผ่านมาเลยนะก็คือเรื่องปัญหาเรื่องการบวมอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีเลยจริงๆราคายาอย่างเงี้ย 2,000 กลางๆ 3,000 ต้นๆยังไม่ข้าม 4,000 อ่ะมันมีแบรนด์ไหนบ้างถามว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องกลุ่มยางราคาประหยัดเนี่ยอันนี้ผมรับรองเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆ D-Stone เนี่ยเขาพยายามทำยางออกมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์คนไทยมากที่สุดฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับช่องไทยบิดของเรานะครับสวัสดีครับวันนี้คิมไทยบิดกลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เรามารีวิวยางรุ่นใหม่ล่าสุดของยี่ห้อ D-Stone ครับรุ่น Royal Tourer HT611 ครับมันก็จะเป็นรุ่นของกลุ่มแบบรถตู้รถกระบะยกสูงรถ SUV นะครับถ้าเพื่อนๆเนี่ยเงินในกระเป๋าแบบต้องเริ่มต่ำตอบโจทย์นะอย่างไซส์เล็กที่สุดของเขาเนี่ย215/70/16นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็นกระบะยกสูงรุ่นเก่านะครับก็เป็น245/70/16 265/70/16 265/657 265/60/18แล้วก็ไซส์265/50/20ครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยไซส์พวกนี้เนี่ยเป็นไซส์ที่แบบลดตลาดในบ้านเราสุดๆแล้ว D-Stone เนี่ยเขาพยายามทำยางออกมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์คนไทยมากที่สุด Royal Tourer HT611 เป็นรุ่นที่มาแทนพายัก HT603 นะครับก็คือรุ่นใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ตอนนี้ยางเป็นปี 2025 หมดแล้วด้วยนะครับผมก็นี่รุ่นใหม่นะครับหน้าตาลายดอกยางนะครับผมดูแล้วมันเป็นดอก HT ที่มันดีขึ้นกว่า HT603 แบบชัดเจนนะถ้าเพื่อนๆดูนะเปรียบเทียบนะ HT603 นะครับดอกยางมันจะมีความแบบดูรู้สึกแบบกระด้างดูแบบเสียงดังๆนะแต่พอมาเป็นรุ่น Tourer HT611 อ่ะเห็นเลยว่าลายดอกยางมันจะมีความแบบละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยครับว่ารุ่น HT611 รุ่นนี้เนี่ยเขาพัฒนาอะไรมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่เขาพัฒนามาเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของลายดอกยางครับลายดอกยางเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับจะมีความเรียบขึ้นมีความละเอียดขึ้นนะครับร่องดอกยางเนี่ยก็มีความใหญ่คล้ายๆเดิมนะผมว่าซึ่งไอ้ส่วนนี้ที่เขาออกแบบดีไซน์ลายดอกยางใหม่เนี่ยแน่นอนแหละ1เรื่องของการรีดน้ำเนี่ยรีดน้ำได้ดีกว่าตัวเก่าแน่นอน 100% นะครับอย่างที่2เนี่ยเรื่องเสียงเนี่ยก็ดีกว่าตัวเก่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาออกแบบลายดอกยางมาเนี่ย2ส่วนหลักๆนะครับก็คือเรื่องของการรีดน้ำแล้วก็เรื่องของเสียงนะครับผมรับรองเลยนะถ้าไปเปรียบเทียบกับ HT603 นะยังไงนะไอตัว Royal Tourer HT611 รุ่นนี้เนี่ยเสียงดีกว่าเดิมแน่นอนส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของหน้าสัมผัสครับเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงให้หน้ายางสำหรับกลุ่มนี้มันรู้สึก HT ขึ้นมีความนุ่มมีความสบายในการขับขี่ขึ้นการที่หน้ายางเนี่ยสามารถสัมผัสกับพื้นถนนได้เต็มหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยหรือมีความแนบสนิทกับพื้นถนนเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยส่วนนี้นี่แหละครับจะทำให้ฟีลลิ่งการขับขี่เนี่ยนุ่มนวลเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับเวลาเราขับขี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น2ส่วนนะหลักๆนะที่เขาลงมาระบุมานะครับว่า D-Stone HT611 รุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นลายดอกยางหน้ายางสัมผัส2ส่วนนี้2ส่วนหลักๆที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีความสุนทรียะในการขับขี่รถกระบะรถ SUV มากขึ้นเมื่อใช้ยาง D-Stone Royal Tourer HT611 รุ่นนี้นะครับผมมาส่วนต่อไปนะครับด้วยความทันยุคทันสมัยของ D-Stone นะเรื่องลายของแก้มยางมันก็ต้องมีการดีไซน์ที่มันสวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆไปดูของแบรนด์หลักๆในบ้านเราตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบแก้มยางเนี่ยให้มันมีความสวยเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับถ้าเพื่อนดูนี่ตรงบริเวณนี่ชื่อ Royal Tourer เนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นเพชรนะก็คือจะมีความแบบเวลาโดนแสงพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสะท้อนแสงนะครับตรงนี้นี่มันจะสะท้อนแสงหมดเลยมันก็ให้มันสวยขึ้นน่ะถามว่ามันดีไหมผมว่ามันดีต่อจิตใจนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีต่อเรื่องสมรรถนะเท่าไหร่แต่ว่าโอเคแหละเฮ้ยเราเลือกซื้อยางเนาะมันไม่ใช่แค่สมรรถนะและปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องเรื่องของแฟชั่นเรื่องของการแต่งรถให้มันดูแบบพอใส่ไปที่รถแล้วก็ดูสวยขึ้นนะครับ
ก็ทั้งหมดนะจะเป็น 3 ส่วนนะครับที่ D-Stone HT611 รุ่นนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับผมเรามาดูนะครับนี่ที่สติกเกอร์แก้มยางนะครับตัวนี้3ข้อหลักๆนะครับ1เรื่องประหยัดน้ำมัน2เรื่องเบรกบนถนนเปียก3เรื่องของเสียงนะครับอย่างแรกเลยเรื่องประหยัดน้ำมันเนี่ยได้อยู่เกรด C แน่นอนเลยอย่างเงี้ยการที่เขาเปลี่ยนลายดอกยางแบบใหม่ออกมาตัวเนี้ยมันทำให้การถกกับพื้นถนนเนี่ยมันทำได้ดีขึ้นหรือว่าจะเป็นเรื่องของเนื้อยางเนี่ยสามารถคืนตัวได้ดีขึ้นผมก็เชื่อว่าส่วนนี้มันจะทำให้เรื่องการประหยัดน้ำมันของ D-Stone HT611 รุ่นนี้เนี่ยมันทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับได้เกรด C เนี่ยผมว่าก็เทียบเท่ากับยางกลุ่มประหยัดน้ำมันแบบดีๆแล้วนะครับส่วนต่อมาเรื่องเบรกบนถนนเปียกนี่ได้เกรด B เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาเปลี่ยนลายดอกยางออกมาเนี่ยให้เป็นแบบ HT มีความละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันเป็นปัจจัยหลักเลยนะครับที่ทำให้เรื่องของการรีดน้ำตัวนี้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เบรกบนถนนเปียกตัวนี้มันดียิ่งขึ้นนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของเสียงนะครับเต็มแม็กครับอยู่ที่73เดซิเบลเอาเป็นว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าครับว่าไอตัว HT611 รุ่นนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเคยใช้ HT603 แล้วเนี่ยรับรองเลยครับว่า HT611 รุ่นนี้เสียงเงียบกว่า HT603 แน่นอน แล้วก็ในหลายๆแบรนด์ตอนนี้ต้องบอกงี้ครับว่าเขาเวลาส่งเทสเมื่อก่อนเนี่ยเขาส่งเป็นรุ่นเดียวไซส์เดียวที่ดีที่สุดแล้วเขาก็มาทำเป็นสติกเกอร์ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาจะส่งเป็นลายไซส์แล้วไซส์ที่1ไซส์ที่2ไซส์ที่3แล้วก็เอาไปเทสแล้วก็ได้ผลออกมาเป็นแต่ละไซส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสติกเกอร์รุ่นเก่ารุ่นใหม่บางทีอาจจะไม่เหมือนกันด้วยซ้ำนะในรุ่นเดียวกันหรือว่า2ไซส์3 4ไซส์อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่แบบเดียวกันก็ถือว่าดียิ่งขึ้นนะผมว่ามันเป็นความละเอียดทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รู้และเข้าใจว่าเฮ้ยยางที่เราเลือกใช้ไซส์ที่เราเลือกใช้รุ่นที่เราเลือกใช้เนี่ยมีการแบบประเมินมีการแบบทำวิจัยมาแล้วเนี่ยได้เป็นยังไงบ้างนะครับส่วนสุดท้ายนะครับถ้าคิมอยากจะแนะนำ D-Stone HT611 รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนๆเนี่ยใช้รถกระบะใช้รถ SUV PPV ที่ยกสูงอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้แบบเศรษฐกิจคือแบบแย่มากๆเงินในกระเป๋าแบบเริ่มแบบไม่ค่อยแบบคล่องสภาพคล่องเริ่มต่ำถามว่า D-Stone HT611 รุ่นนี้ตอบโจทย์ไหมตอบโจทย์นะคือการใช้งาน D-Stone เท่าที่ผ่านมาเลยนะก็คือเรื่องปัญหาเรื่องการบวมอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีเลยจริงๆคือเป็นเจนใหม่เนี่ยไม่มีเลยแต่ถ้าเจนเก่าๆรุ่นก่อนๆผมยอมรับนะว่ามันมีแต่เจนใหม่ๆของ D-Stone รุ่นหลังๆเนี่ยคือแบบปัญหายางบวมนี้ไม่มีแล้วนะ แล้วก็ D-Stone ส่งไปอเมริกาเยอะมากปัญหาคือแบบน้อยมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพการผลิตผมว่าสอบผ่านและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือถ้าคุณสภาพคล่องณช่วงนั้นเนี่ยมันแบบไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่เนี่ยผมคิดว่าราคายางอย่างเงี้ย 2,000 กลางๆ 3,000 ต้นถ้าไซส์ใหญ่ๆก็อาจจะเกือบ 4,000 ซึ่งถามว่า 265 50 20ยังไม่ข้าม 4,000 อ่ะมันมีแบรนด์ไหนบ้างเดี๋ยวนี้มันน้อยแล้วนะเพราะว่าราคายางมันปรับขึ้นแบบทุกๆปีนะราคาแบบ265 10 20เงี้ยปรับไป 4,500 5,000 หมดแล้วนะครับปัจจุบันนี้ถ้าไม่ใช่แบรนด์แบบล่างๆจริงๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องกลุ่มยางราคาประหยัดเนี่ยอันนี้ผมรับรองเลยว่ามันตอบโจทย์มากๆคุณภาพเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่ใช้งานทั่วๆไปในเมืองไม่ได้ใช้ความเร็วมากใช้ความเร็วอยู่ที่100 120เบรกบนถนนเปียกเขาก็พัฒนาเรื่องลายดอกยางมาแล้วทำให้เบรกถนนเปียกได้ถึงเกรด B เลยอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องคุณภาพมาตรฐานการผลิตผ่านแน่นอนไม่มีบวมหรอกครับสมรรถนะการผลิตผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรกบนถนนแห้งถนนเปียกเนี้ยยังไงก็ผ่านอยู่แล้วนะครับด้วยการที่เขาพัฒนามาเรื่องเสียงโอเคแหละมันอาจจะไม่ใช่จุดหลักก็อาจจะวีคหน่อยนะครับในส่วนนี้ก็แต่ว่ารับรองเลยถ้าเพื่อนๆเคยใช้ HT603 ตัวนี้ดีกว่าเดิมนะครับเรื่องนุ่มก็ต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณกลุ่มยางราคาประหยัดมันอาจจะไม่นุ่มแบบทำให้คุณแบบประทับใจสุดๆเนาะแต่ถามว่านุ่มกว่า HT603 ไหมนุ่มกว่ามีความสัมผัสที่ดีกว่าพูดง่ายๆเวลามันกิ้งอ่ะมันมีความเนียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าแน่นอนยาง D-Stone HT611 รุ่นนี้ค่าเทสแวร์โหดมากเทสแวร์อยู่ที่560เพราะฉะนั้นเนี่ยโหยางราคาประหยัดดอกยางทนยังไงก็คุ้มเพราะว่ายาง SUV ยางกระบะ PPV ทั่วไปอยู่ประมาณ400นะ400ต้นๆแต่ตัวนี้560อ่ะคุ้มสุดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆกำลังจะเปลี่ยนยางแล้วต้องการยางราคาประหยัดที่คุณภาพโอเครุ่นใหม่ๆยาง D-Stone Royal Tourer HT611 เนี่ยผมว่าตอบโจทย์เพื่อนๆได้แน่นอนครับผมวันนี้นะครับก็จบการรีวิวยางเบื้องต้นนะครับสำหรับ
ยาง D-Stone Tourer HT611 รุ่นนี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆถ้าชอบนะครับลองเข้าไปกดสั่งซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์ไทยบิดของเราตอนนี้มีจำหน่ายแล้วก็ยางเป็นปี 2025 ทั้งหมดแล้วด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับยาง D-Stone Royal Tourer HT611 นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับช่องไทยบิดของเรานะครับเราจะพยายามรีวิวยางรุ่นใหม่ๆล่าสุดนะครับของปี 2025 นี้นะครับให้อัปเดตมากที่สุดนะครับยังไงฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ